โอเปร่าหรือโอเปรากรศิลปะการแสดงที่มีภาพลักษณ์ที่หรูหราโอ้อาเนื่องจากบทเพลงแสนไพเราะและดนตรีประกอบที่มีความยิ่งใหญ่รวมถึงฉากและการแต่งกายที่อลังการแต่ทราบไหมครับว่าที่จริงแล้วการแสดงในรูปแบบนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากตำนานหรือเรื่องราวต่างๆที่มักไม่สมหวังในตอนท้ายแต่ละเรื่องที่หยิบยกมาทำเป็นการแสดงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มักจบลงด้วยความไม่สมหวังของตัวละครวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับโอเปร่ากันได้ในโอเปร่าโศกนาฏกรรมยุคกรีกโบราณจนเป็นศิลปะอันแสนอลังการสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. แรกเริ่มเดิมทีในช่วงปีทศวรรษ 1580 ประเทศอิตาลีกลุ่มคาเมราตาซึ่งเป็นกลุ่มนักดนตรีและกวีชาวเมืองฟลอเรนซ์ได้คิดค้นการแสดงรูปแบบหนึ่งขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากละครโศกนาฏกรรมยุคกรีกโบราณนำมาผสมผสานเข้ากับดนตรีจึงเกิดเป็นการแสดงที่เรียกว่าโอเปร่าหรือโอเปรากรขึ้นมาในยุคแรกการแสดงโอเปร่าจะดำเนินเรื่องโดยการร้องเพลงเป็นหลักและมีบทสนทนาแทรกในเนื้อเพลงส่วนเนื้อเรื่องที่ใช้ในการแสดงโอเปร่าจะนำมาจากตำนานปกรณำกรีกและมักจบลงด้วยความไม่สมหวังของตัวละครเช่นออร์ฟิโอซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับออร์ฟิอุสนักเล่นพิณหนุ่มที่เดินทางไปยังยมโลกเพื่อทวงคืนวิญญาณของยูริดิซีภรรยาของเขาและเรื่องดัฟเน่ซึ่งเป็นเรื่องราวของนางไม้ที่เทพอพอลโลตกหลุมรักนอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องอิงประวัติศาสตร์ด้วยเช่นพิธีสวมมงกุฎของป๊อปเปียซึ่งเป็นเรื่องราวความรักระหว่างจักรพรรดิเนโรและป๊อปเปียโดยอิงมาจากประวัติศาสตร์จริงที่เกิดขึ้นในยุคจักรวรรดิโรมันจนกระทั่งปี 1637ก็ได้มีการสร้างโรงอุปรากรแห่งแรกของโลกที่นครเวนิสประเทศอิตาลีมีชื่อว่าเทโทรดิซานคาเซียโน 2. เฉิดฉายในยุคทองในช่วงศตวรรษที่ 17 ได้มีการประพันธ์บทร้องเดี่ยวที่เรียกว่าอาเรียขึ้นมาอาเรียกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของโอเปร่าเพราะนอกจากการร้องเพลงแล้วนักแสดงต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครออกมาผ่านบทเพลงดังกล่าวด้วยและโอเปร่าก็ได้แพร่กระจายจากอิตาลีไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปซึ่งโอเปร่าในแต่ละประเทศจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปได้แก่ที่ฝรั่งเศสจะมีดนตรีและการเต้นรำที่เน้นความอลังการส่วนที่อังกฤษจะพัฒนามาจากงานเลี้ยงสวมหน้ากากแต่เดิมบทร้องในโอเปร่าจะใช้นักร้องหญิงล้วนทั้งบทพระเอกและนางเอกต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 18 ก็ได้มีการให้นักร้องชายเข้ามาร้องเพลงในบทบาทของตัวละครชายและในยุคนี้ก็ได้มีนักประพันธ์ดนตรีที่มีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมายนักประพันธ์บางคนก็ได้แต่งเพลงสำหรับประกอบการแสดงโอเปร่าด้วยเช่นวอล์ฟกังอามาเดอุสโมซาร์ทกวีชาวออสเตรียเพลงและเนื้อเรื่องที่โมซาร์ทได้แต่งขึ้นเพื่อประกอบการแสดงโอเปร่าได้แก่ขลุ่ยวิเศษ The Magic Flute ซึ่งเพลงประกอบเรื่องนี้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือราชินีแห่งรัตติการ Queen of the Night และ Don Giovanni ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนุ่มเจ้าสำราญโดยเนื้อเรื่องได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานของดอนฮวนหรือเรื่องการแต่งงานของฟิกาโรซึ่งมีเนื้อหาเสียดสีชนชั้นสูงในยุคสมัยนั้นจนกระทั่งในศตวรรษที่ 19 ก็ได้เกิดบทประพันธ์สำหรับการแสดงโอเปร่าโดยเฉพาะโดยเรื่องที่มีชื่อเสียงได้แก่คาร์เมนซึ่งเป็นเรื่องราวความรักระหว่างนายทหารหนุ่มกับสาวยิปซีโดยเพลงประกอบเรื่องนี้ที่มีชื่อเสียงคือความรักเหมือนนกที่พยศและเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายซึ่งเกี่ยวกับเกอิชาสาวชาวญี่ปุ่นที่ได้แต่งงานกับนายทหารหนุ่มชาวอเมริกันเรียกได้ว่าช่วงศตวรรษที่ 19 เป็นยุคทองของโอเปร่าและก็ได้กลายเป็นภาพจำของการแสดงโอเปร่าที่ผู้คนรู้จักคุ้นเคยมาจนถึงปัจจุบัน 3. งิ้วโอเปร่าแดนมังกรนอกจากโอเปร่าแบบตะวันตกที่หลายคนคุ้นเคยแล้วในโลกตะวันออกยังมีการแสดงโอเปรากรอีกด้วยซึ่งก็คืองิ้วจากประเทศจีนนั่นเองย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ถังจักรพรรดิถังเฉวียนจงทรงก่อตั้งสำนักการเรียนการสอนดนตรีขึ้นมาชื่อว่าสวนสาลี่หรือหลี่หยวนสำนักแห่งนี้สอนทั้งการบรรเลงดนตรีการร่ายรำการแสดงบรรดาศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาจากสำนักนี้ก็ได้รวมตัวกันและตั้งเป็นคณะขึ้นมาชื่อว่าศิษย์เก่าแห่งสวนสาลี่หรือหลี่หยวนตี้จือ
และต่อมาคณะนี้ได้กลายเป็นคณะงิ้วแห่งแรกจนกระทั่งในยุคราชวงศ์ซ่งการแสดงอุปรากรที่เรียกว่างิ้วก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยเป็นการผสมผสานกันระหว่างการร้องเพลงการร่ายรำและศิลปะการต่อสู้โดยทางภาคเหนือจะนิยมแสดงเรื่องที่ดัดแปลงมาจากประวัติศาสตร์หรือพงศาวดารในขณะที่ภาคใต้จะนิยมเรื่องเล่าพื้นบ้านในสมัยราชวงศ์หมิงการแสดงงิ้วก็เริ่มเป็นแบบแผนมากขึ้นในยุคนี้ก็ได้มีนวนิยายเกิดขึ้นมากมายบางเรื่องก็ได้มีการนำไปประกอบการแสดงงิ้วเช่นสามก๊กซึ่งเป็นวรรณกรรมแนวอิงประวัติศาสตร์และสายอิ๋วที่เป็นเรื่องราวการผจญภัยเพื่อตามหาคัมภีร์พระไตรปิฎกโดยบทประพันธ์ที่มักจะนำไปแสดงงิ้วบ่อยๆคือศาลาดอกโบตันหรือหมู่ต้านถิงซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงสมัยของพระนางสุสีไทเฮาแห่งราชวงศ์ชิงงิ้วได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของงิ้วแต่หลังจากการสวรรคตของพระนางคณะงิ้วที่เคยอยู่ภายในราชสำนักก็ต้องออกมาทำการแสดงเองแม้ว่าจะต่างวัฒนธรรมกันแต่งิ้วกับโอเปร่าก็มีความเหมือนกันเป็นอย่างมากโดยมีจุดร่วมคือการดำเนินเรื่องที่ใช้การร้องเพลงเป็นหลักบทร้องเดี่ยวของตัวละครสำคัญการแต่งกายที่อลังการแต่การแสดงทั้งสองประเภทนี้ก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคืองิ้วจะมีการแสดงที่ผาดโผนกว่าเนื่องจากมีบทที่ตัวละครต้องสู้รบกันและตัวละครในบทงิ้วจะมีทั้งหมด4บทบาทคือพระเอกนางเอกตัวละครชายที่มีใบหน้าโดดเด่นและตัวตลกหรือฝ่ายร้ายนอกจากนี้งิ้วยังมีการแต่งหน้าฉูดฉาดเพื่อแสดงถึงบทบาทของตัวละครที่แตกต่างกัน 4. โรงโอเปรากรที่มีชื่อเสียงการแสดงโอเปร่าจะแสดงในโรงโอเปรากรซึ่งเป็นโรงละครสำหรับจัดการแสดงโอเปร่าโดยเฉพาะภายในประกอบด้วยเวทีสำหรับทำการแสดงหลุมสำหรับให้วงดนตรีนั่งขณะที่บรรเลงเพลงประกอบการแสดงที่นั่งผู้ชมและหลังเวทีสำหรับอำนวยความสะดวกเรื่องเครื่องแต่งกายและฉากโรงโอเปรากรที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้แก่โรงโอเปรากรปาแลกาเยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโรงโอเปรากรแห่งนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับกัสตงเลอรูนำไปเขียนนวนิยายเรื่องปีศาจแห่งโรงโอเปรากรหรือ Phantom of the Opera โดยในนวนิยายได้อ้างถึงเหตุการณ์ที่โคมไฟระยะตกลงมาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในโรงโอเปรากรปาแลกานิเยเมื่อปี 1986 และโรงโอเปรากรที่มีชื่อเสียงอีกแห่งโรงโอเปรากรเวียนนาซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียโรงละครบอนชอยที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียที่นี่เป็นโรงละครสำหรับจัดแสดงโอเปร่าและบัลเล่ต์โดยเฉพาะโรงละครแห่งชาติ Grand National Theatre of China ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนตัวอาคารจะมีลักษณะเป็นรูปทรงไข่และสุดท้ายโรงโอเปรากรซิดนีย์ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียที่มีรูปทรงอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเปลือกหอยและเรือใบปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีมาประกอบการแสดงโอเปร่าให้มีความน่าสนใจและรู้สึกเพลิดเพลินไปกับแสงสีอันตรการตาแต่โอเปร่าก็ยังสามารถรักษาเอกลักษณ์การแสดงเอาไว้ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้การแสดงโอเปร่านั้นยังคงมีความคลาสสิกไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปนานแค่ไหนครับ